ถ้าลองถ่ายรูปชุดนี้ก็ได้นะครับครับ40 นาทีการท่าเรือแห่งประเทศไทยทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าน้อยกว่านี้พรุ่งนี้ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติรอขย่มอยู่หลงไปแล้วพระราม20 คะแนนจับตาดูหมายเลข3จับตาดูหมายเลข3เอาเลยมาอีกแล้วอย่ากระพริบตาทำน้อยโดนแน่วันนี้คะแนนสูงสุดของงานประจำปีที่ผ่านมาคือ1,565นะครับม้าพับแยกท่ามีอะไรเข้ามาให้หมดศีรษะ10 คะแนนไหมยกไหลขึ้นมาใส่ม้าบวกปั้ง15 คะแนนดูไปเรื่อยๆนะครับตะก้อระดับประเทศไทยคลาสสิกเลยนะครับคลาสสิกเลยนะครับประคองแปรใส่ม้าบวมฉันไฟตบ25 ไม้ลูกอย่างเงี้ยดูไปเรื่อยๆนะครับบันทึกวิดีโอหรือถ่ายทอดสดทาง Facebook ได้เลยนะครับใครที่สามารถที่บันทึกได้ก็บันทึกได้เลยนะครับนี่แหละครับระดับสุดยอดประเทศไทยวันนี้มาทำให้ชมอีกแล้วหลงอัดไหล15 คะแนนวันนี้เขาต้องทำให้เยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดเพราะพรุ่งนี้เอกวีลื่นพลาโคมินเนานนท์พร้อมมาฟูลทีมประคองแปรนะครับเราได้ชมนักตะกร้อระดับอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5ของประเทศไทยณสนามแห่งนี้นะครับเป็นนักตะกร้อที่เก่งที่สุดในประเทศไทยระดับชายและหญิงยกไหล่อีก15 คะแนนใน1 นาทีเนี่ยทอดเวลาไม่ได้ต้องใส่อย่างเดียวฉันยกศีรษะอีก10 คะแนนดูให้เพลินเดี๋ยวจะมีเด็ดอีกเยอะประคองแปรขึ้นมาโยกศีรษะอีก10 คะแนนเอาไปเลยดูให้เพลินวันเนี้ยเอาศีรษะอีกไหมประคองขึ้นมาเอาโชกพับเพียบอีก15 ไหมเอาเลยมาแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ม้าบวกชนแปรตั้งขึ้นมาจะไฟตบลูกเปล่าประคองไฟตบบวก25 ไหมยังโยกไหลขึ้นมาไฟตบอีกทียังประคองไว้ดักด้วยพระรามหลงเกี่ยวเข้ามาโยกไหลอีก15 แต้มดูไปเรื่อยๆนะครับตะก้อปีนี้มันแน่แล้วพรุ่งนี้เนี่ยสุดมันขึ้นมายังพรุ่งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแชมป์ตะก้อลีกล่าสุดนะครับโอ้โหส่วนเจ้าหลงนี่ตะก้อลีก4-5 ปีถอยหลังนี่ครองมาตลอดนะครับครองมาตลอดชับยาไปเรื่อยๆนะครับความคลาสสิกนะครับตะก้อเนี่ยนะครับแฟนพันธุ์แท้โชว์เรืออีก10 คะแนนชอบใจตบมือหน่อยเดี๋ยวจะรัวให้ดูเนี่ยระดับประเทศไทยเขาเตะอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยดูไปเรื่อยๆลูกที่4แล้วเอาใช่ไหมเอาซัดอีกทีหนึ่งยังเอาศีรษะขึ้นมาได้ดูแน่ของดีๆพระรามดักชนเอาประคองมาใหม่ทิ่มศีรษะอีก10 คะแนนชมไปเรื่อยๆหัวเต็มไหลเต็มแล้วคนเดียว700 แต้มนะครับลองดูนะครับประมาณ15 ท่านะครับทีมชาติไทยนะครับทั้งคิงคัพเงินล้านนี่คว้ามาเป็นว่าเล่นแล้วนะครับมาเตะงานจะปี40 บาทพอยางยกไหลประคองไว้ไหมอีก10 คะแนนเก็บไปเลยนะครับวันนี้มีเลข2ข้างหน้าแล้วสบายใจแปรตั้งขึ้นไป10 คะแนนนี่ไม่ได้ทำเลยแต่แปรแค่ตั้งเลยมาก็เข้าตะก้อเขาได้แนวเอาเก็บไปเลยอีก10 แต้มรำคาญไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าเดี๋ยวดูฉันม้าบวกยังแปรตั้งขึ้นมาตัวเอกของประเทศไทยยกไหลขึ้นมาใส่ม้าบวกยังประคองมาแล้วไปตบอีก25 แต้มดูให้เพลิน
4 นาทีซัดไป 2:55เอาละสิอะไร25 แต้มไปละ70ช่วยกันบวก3 คนเนี่ยสบายมือชักบวงก็อาชีพแหมนะครับมืออาชีพชักบวงผมนี่ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับทั้ง2 คนเลยพอท่าเรือมากูไปเปิดป้ายดูว่ากูไม่มือเฮ้ยโชคขึ้นมายังเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าเอ็มเจ้าโกมินมานะครับเดี๋ยวดูนะครับโอ้โหวันเนี้ยดูนี่ก่อนปักอีก15 แต้มนะครับดูให้เพลินนะครับเนี่ยอัดวิดีโอไว้ให้น้องๆหนูๆทั่วประเทศไทยนะครับเขาได้เล่นและเขารู้จักทีมทั้งหมดเลยรู้จักตัวนักกีฬารู้จักผมด้วยรู้จักหลงรู้จักกี่เก่งกี่ดาวเขารู้จักหมดเลยนะครับเป็นเพื่อนทางเฟซแล้วเขาติดตามนะครับทำให้กีฬาตะกร้อลอดห่วงนั้นไม่สูญหายแน่นอนนะครับเด็กๆเล่นกันเยอะแล้วนะครับใส่มาบวกปักอีก15 แต้มนะครับดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับเหลือ1 เดียวในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีพระรามดังปักอย่างแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ม้าบวกปักอีก15 แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาต้องทำคะแนนให้สูงเข้าไว้สูงเข้าไว้นะครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ดูรองผู้บัญชาการมาเตะนะครับปีที่แล้วก็ทำไว้ 2,000 กว่าคะแนนป๊อกเป็นสถิติของสนามแห่งนี้ปีนี้หลงนราชัยต้องทำไว้เยอะๆไอ้พรุ่งนี้ไล่ให้หนักๆไปเลยเอาใส่ป้าบวกปักอีก15 คะแนนโอ้โหกินอะไรมาใส่อีกแล้วพระลาปักอย่างสักปักกินอะไรมาเนี่ยละดูระดับประเทศไทยผมบอกแล้วนะว่าถ้าไม่ได้ดูระดับนี้นี่แหมลมไม่มีอุปสรรคมึงแข่งมาเลยลมมาลงทะเลมาไม่มีอุปสรรคใส่เข้าไปปักอีกมาดูนักตะก้อเคมูจ่องมาเองแหมพรีเซนเตอร์โฆษณานะครับนักตะก้อถ้าพิมพ์เข้าไปใน YouTube นี่เพียบเลยเนี่ยเพียบมีถ้วยนี่ไงถ้วยมีรางวัลก็ได้ปีนี้ก็ได้ปีนี้ก็ได้ครับอาจารย์เอาไหมปีหน้าตั้งงบประมาณมาแล้วครับปีนี้เรามาเล่นเนี่ยเพื่อถวายเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่5นะครับสนามแห่งนี้นะครับยกไหล่ปักอย่างแปรตั้งขึ้นมานะครับงบประมาณเราน้อยนะครับแต่ละปีแต่นักกีฬาไม่มีอุปสรรคในด้านงบประมาณขอให้ได้มาเล่นนะครับใส่ม้าบวกปักอีก15 แต้มไปแล้ว4-5-5ตะก้อมีอุปสรรคด้านลมแล้วนะครับแต่ระดับนี้ไม่รู้แหละแบ่งมาก็สั่นไปโป๊กขึ้นมาโชกอย่างมาเขาสนามหลวงยิ่งกว่านี้สนามหลวงนี่แกว่งเลยครับแต่เขาก็เตะกันสบายเขาสู้ได้ยกไหล่ปัก15 แต้มนะครับไปเรื่อยๆคะแนนดีเวลาดีการท่าเรือพระรามนิ่มๆใส่ไฟตบอีก25 ไม้ประคองชั้นศีรษะปักอย่างโยกไหล่ปักโยกไหล่อัดมาอัดศีรษะอีกทีหนึ่งอัดไหล่ป๊อกโชก15 แต้มไปเรื่อยๆนะครับคะแนนเวลา8 นาที4-8-5ทีมต่อไปก็สนุกดูมะนาวตัดผู้หญิงน้องมีนาเดี๋ยวดูเธอตีข้างบ่วงนี่โอ้สวยงามมากใส่ไหลเลยปักยางประคองแปรไว้ยกไหลกลับมาพระรามดักปักยกไหลอีกทีหนึ่งปักยางแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ไฟตบ25 ไม้ชนประคองไว้ฉันพระรามดักฉันพระรามอีกทีหนึ่งฉันโดดทับบวงปักอีก15 แต้มชอบใจมันดิตบมือได้มันตบขึ้นมาชกเห็นไหมชอบใจก็ตบมือได้นักกีฬาเขาได้ยินเสียงตบมือเตะกันแบบลืมเลยเอาโชกขึ้นมาตั้งชาเอาตบมือไปชอบใจก็ตบมือระดับประเทศไทยไม่ใช่ของ
แบบแหมเนี่ยของแท้ๆเลยนะครับปั้งเข้ามาเดี๋ยวดูพระรามดักชักยกไหล่ป๊อกช็อกอีก15 แต้มนะครับดูไปปรบมือไปนักกีฬาเนี่ยเตะเพลินเลยนะครับใส่ไหล่อีกทีป๊อกอีก15 แต้มนะครับนั่งหัวเราะเพลินสนุกชีวิตมีรสชาติแหมไปโชคมาปากเห็นไหมไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับเนี่ยนะครับเราถ่ายทำวันที่ 17 เมษายนนะครับ 2562 ในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีปีที่ 87 นะครับ 87 นะครับเราดูนะครับตะกร้อระดับประเทศไทยใส่ข้างบ่วงไม้พระรามดักปักอีก15 ครับ20แม่เพลินพระรามเต็มใส่หลังบ่วงเลยชอบใจปกมือนะจ๊ะพระรามดักขึ้นมาศอกดักอีก20บานตะเกียงเลยงานนี้แต่ตั้งขึ้นมายกศอกอีกทีหนึ่ง660ละเวลาแค่10 นาทีไป660ปักยางประคองฉันโดดม้าบ่วงฉันยกศอกฉันข้างบ่วงฉันพระรามบ่วงดีขึ้นมาทิ่มศีรษะกลับไปแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ประคองหลงศอกพระรามดักปักยางแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พระรามปักอีก20 680ดูให้เพลินแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พระรามปักยางศอกดักละฉันโดดม้าป่าปักยางไว้ตบ25 พระละศอกยกข้างบวกปักอีก15 คะแนนยังกับภาพตัดต่อเนาะแต่ตั้งขึ้นมาใส่อีกทีไหมดักด้วยศอกหรือยกศีรษะปอกยกไหล่ปักอีก15 คะแนนแม่ทำกันเพลินแต่ตั้งขึ้นมาประคองไว้ปีที่แล้ว2001 กับ 90ถ้าจำไม่ผิดนะ2190มีบันทึกไว้ใน YouTube นะครับลองย้อนดูเอานะครับอันนี้เราก็บันทึกไว้ปี 2562ไฟตกมายางเอาใหม่แล้วดูพรุ่งนี้เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดูเอกวีลื่นพารานี่นักเรียนในร้อยสัมพันธ์ด้วยยก10 ไหล่ใส่ม้าบ่วงไฟตกนะครับพรุ่งนี้ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมาดูกันนะครับเขาบี้อยู่กับการท่าเรือเนี่ยครับถ้าติดตามในหนังสือพิมพ์สยามกีฬาเดลินิวเนี่ยนะครับจะเห็นหน้าตาของนักตะกร้อของเราเนี่ยนะครับโชกขึ้นมายกไหล่ปักยางยกไหล่กลับมายกไหล่กลับไปทีนึงประคองไว้ใส่ม้าป่วงเลยแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ไฟตก25 ไม้มาอุปสรรคก็คือลมมันโชยเอาตะก้อมันมาให้เตะเลยยกไหล่ปักชนแปรตั้งขึ้นมาใส่หลังบ่วงประคองไว้ขึ้นม้าบ่วงมือปั๊บอีก15 แต้มไปแล้ว750เอาละสิประคองไว้ก่อนใส่ม้าบ่วงปั๊บอีก15 คะแนนไปเรื่อยๆนะครับคะแนนดีเวลานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ13 นาทีเองรัวไปเรื่อยๆมา80 780ใส่พักอีกทีปั๊บ95นะครับอยากให้เข้าอีกกระปกมือนะปกมือชัวมาเทขึ้นมายางใส่ศอกปักยา20นะครับดูให้เพลินนะครับใน1 นาทีเนี่ยเขาจะเข้าแบบโชกปักยางใส่ม้าเปล่าไปอีกแล้ว25ไปฉันข้างบ่วงมือฉันยกศอกฉันพระรามดักปักยางยกศอกขึ้นมาแต่ตั้งกลับไปฉันข้างบ่วงปั๊บอีก15 คะแนนเอาละสิไปเรื่อยๆแล้วใส่ข้างบ่วงปั๊บอีก15 คะแนนแหมเพลินหนุ่มไหมเพลินนะเพลินโอ้โหป๊ะขึ้นมาคนชักบ่วงก็เพลิน
มือพองแล้วเอาแม่ขึ้นเอาประคองใหม่ใส่พระรามป๊อกยกสองปักอย่างอัดศีรษะใส่พับเบาๆเอาใหม่แปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ข้างบวงฉันข้างบวงอัดขึ้นมาศีรษะกลับไปอัดศีรษะขึ้นมายกศีรษะอีกทีไหมประคองไว้ก่อนยกไหล่ป๊อกอย่างแปรตั้งไว้ฉันแปรตั้งใส่หลังบ่วงแล้วประคองใส่ม้าบ่วงโยกศีรษะปั้งอย่างโยกไหล่ปัก15 แต้มเอาเฉียดทันแล้ว15 นาที15 นาทีโยกไหล่ละอัดพระรามปักไปอีกแล้ว20มือพองแล้วเด็ก15 นาทีพองเลยมืออาชีพผมไม่ไหวครับสภาพร่างกายไม่ค่อยดีคนลุงเหน่งผมไม่ไหวโอ้โหขอบคุณท่านป่าไม้คงศักดิ์สายอลามเรียนเชิญตรงนี้เลยปีหน้าผมจะทำสารคดีนี่เลยท่านป่าไม้คงศักดิ์สายอลามนะครับสวัสดีครับปีหน้าผมจะทำอะไรรู้ไหมทำเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่5ตรงนี้เลยและทุกพระองค์เลยนะครับไปเรื่อยนะครับท่านป่าไม้คงศักดิ์สายอลามนะครับโอ้โหวันนี้มาดูการท่าเรือแห่งประเทศไทยชุดนี้นี่ระดับประเทศเตะกันอย่างนี้นะครับใครชมสารคดีตำนานพระรถเมรีพนัสนิคมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมเป็นแอดมินเว็บเพจนั้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับความสามารถยังเยอะนะครับอยากเอามาโชว์ที่นี่นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์อุทกมรดกท้องถิ่นที่วัดน้ำนะครับวัดน้ำวัดอุทกาเขปะศรีมารามนะครับซึ่งมีพิพิธภัณฑ์มีชีวิตผมจะเอามาแสดงที่นี่ในปีหน้าอยากได้ไหมอยากได้ปรบมือดังๆเลยเนี่ยแหละนะครับผมอยากได้เสียงปรบมืออย่างนี้นะครับจะทำให้ดูนะครับคุยกับท่านรองอธิการบดีแล้วคุยกับท่านป่าไม้คงศักดิ์สายอลามนะครับถ้าใครอยากเห็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเข้าไปดูในตำนานพระรถเมรีพนัสนิคมนะครับเป็นเว็บเพจนะครับผมทำในสิ่งที่มรดกท้องถิ่นทั้งหมดนะครับใส่ไปเรื่อยๆคะแนนดีเวลาดีเรามาดูระดับประเทศไทยหลงนิ่งมากนะครับนราชัยนี่โอ้โหเตะกันสนามนี้มันยาวนานเลยนะครับสมัยก่อนก็เล่นให้กับก็แชมป์เยอะเนาะจำไม่ได้ว่ะนึกถึงแชมป์แล้วมันเยอะนึกถึงแชมป์อะไรเขาได้หมดนะครับแชมป์น้องเอาแชมป์ตะกร้อยอดเยี่ยมอะไรได้หมดนะครับได้หมดเคยเล่นกับท่านรองสมประสงค์สมัยเป็นผู้กำกับ191นะครับเมื่อประมาณปี2549นะครับจำได้เลยสนามเนี่ยเขามีใน YouTube ดีดอะไรตกใจเหรอเอาใหม่ไปแล้ว1,405แล้วนะปรบมือกันไปแล้วนะโอเคโชคขึ้นมาปักยางเขาจะต้องไล่อีกทำให้เยอะผมว่าทำน้อยไม่ได้อีก15 แต้มความนิ่งเขามีอยู่นะครับแค่18 นาทีเองมันพันกว่าแล้ว18 นาทีปักนะครับตะก้อรอถ่วงเล่นกัน40 นาทีชอบไปเรื่อยๆนะชอบใจปรบมือนะตะก้อระดับประเทศไทยเนี่ยนี่เขาคว้าเงินล้านกันมาหมดแล้วนะครับยกชักมาโยกศีรษะปักอีก10 แต้มไปเรื่อยมาฉันโยกศีรษะอีก10ไหมแหมมันชนง่ามนะครับยกศีรษะปักอย่างอัดไหลขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไปฉันอัดไหลแล้วปักอย่างประคองไว้ใส่ม้าบ่วงประคองแปรยกศีรษะปักยังประคองแปรตั้งขึ้นมาใส่ไฟตก25 คะแนนยกไหลขึ้นมาปักแปรตั้งขึ้นไปประคองแปรอัด
ไหลปักอีก15 แต้มเอาเลยไปเรื่อยไปเรื่อยฉันใส่ข้างบวงป๊อกยกศีรษะปักยังแปรตั้งขึ้นมาเอา1140 19 นาทีเองใส่ไฟตกป๊อกยังประคองไว้ไฟตกอีกทีปักยังชนประคองใส่แปรใช่ไหมประคองไว้หลงข้างบวงดักป๊อกอีก15 แต้มเต็มโดนอะไรไม่ได้เลยละใส่หลังบวงนะ30ป๊อกยังยกศีรษะปักชนประคองแปรใส่ม้าบวงฉันพระรามดักฉันแปรตั้งฉันประคองแปรฉันม้าเปล่าปักยางแปรตั้งขึ้นมาใหม่เก็บไป10 แต้มทำไว้เยอะๆยังเหลือท่าเล่นอีกเพียบประคองแปรไว้ฉันไฟตกนั้นออกไปยืนดูใช่ไหมโอเคเต็มหมดละโป๊กขึ้นมานะครับทันเท่าไหร่ละ1,190ไล่ทีละเขาทำสูงสุดไว้1,565นะครับน่าจะผ่านใน1,500เนี่ยนะครับถ้าไม่ผ่านแต่ตายเลยตัวเล็กมันทำไว้1,500นั่นแหละโชกขึ้นมาหมาบ่วงมือ15 แต้มเอาไปนะครับเฮ้ยโชกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแปรตั้งขึ้นมาใหม่โชกขึ้นมาฉันข้างเปล่าๆจะแปรตั้งกลับไปประคองแปรใส่ม้าบวงปักยางยกศีรษะปึ๊กประคองแปรชักยางประคองไว้21 นาทีนะครับโชกยางศีรษะดักพระรามปัก20อีก20นะครับมันอย่างนี้พรุ่งนี้มาดูกันอีกนะครับเป็นการดวลกันระหว่าง2 ทีมนะครับอันดับ1และอันดับ2ของประเทศไทยนะครับการท่าเรือกับตำรวจอีกขับเคี่ยวกันมาตลอดเลยยกศีรษะปักยางใส่พับบวงยกศีรษะดักอีก10 ไม้ชนเอาใหม่แปรตั้งใหม่ฉันไฟเปล่าใส่ม้าเปล่าไฟตก25 ไม้ซักประคองไว้ไฟตก25สินะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นี่คือไฮไลท์เลยนะครับผู้หญิงทั้งทีมนะครับและเก่งที่สุดในประเทศไทยสำหรับผู้หญิงนะครับและในวันพรุ่งนี้ก็เก่งที่สุดเหมือนกันนะครับระดับเดียวกันนี่ละนะครับหายใจลดต้นคอนะครับกับท่าเรือนะครับพรุ่งนี้นะครับเอกวีนะครับกับโกงมินเนานนท์นี่ครับเปิดใน YouTube พิมพ์ชื่อ2 คนนี้นี่ขึ้นมาเพียบนะครับรายการโทรทัศน์เอาไปออกรายการทีวีเพียบไปหมดนะครับโชกยางแปรตั้งขึ้นมานะครับเราคัดนักกีฬาที่เก่งที่สุดในประเทศไทยมาให้ชมใส่ม้าบวงปักยังนะครับเบอร์3นักลาชัยใหม่ฉันโดดม้าบวงใส่ไฟตบ25ไปแล้ว1,300ตบมือหน่อยไล่1,300ไปได้กับ23 นาทีโต๊ะขึ้นมาฉักยางต้องไปให้แบบ1,900 ถึง 2,000 ขึ้นไม่งั้นหัวเต็มเบอร์5หัวเต็มท่าละ3 ครั้งมาพับแยกท่ามีอะไรใส่มาให้หมดโชกขึ้นมาแต่ตั้งขึ้นไปไฟเปล่าฉันยกไหล่ละฉันไฟตก25 ไม้ฉันโดดพับอีก15 คะแนน1,335สบายนะครับคนเปิดป้ายผมดี3 คนเด็กแกเอาคนตกเลขทั้ง3 คนมานั่งบวกคุณเล่นนะแหมเขาท็อปเลขกันนะครับพับบวงเต็ม1350นะครับช่วยกันนะครับเก่งเลขทั้ง3 คนนะครับถนัดอยู่แล้วว่าเป็นนักตะกร้อบวกสบายนะครับรู้ท่ารู้คะแนนนะครับช่วยกัน3 คนเพราะว่าอีกคนหนึ่งหันไปเปิดมันเข้าก็เลยดูคนหนึ่งเปิดคนหนึ่งบวกคนหนึ่งโชกปักยังพระรามดักปัก
ไฟตบ25ไหมเอาใหม่ประคองใหม่ ใส่ไฟตบอีกทีหนึ่ง25 แต้มไปเรื่อยๆนะครับคะแนนดีเวลาดี24 นาที24 นาทีเข้าอีกไหมยกศีรษะป๊อกอีก10 แต้ม1,385เอาไล่ไปเรื่อยๆโชกขึ้นมาปักยางแต่ตั้งขึ้นมาใหม่โยกไหล่ปักชนมายืนตรงนี้ชนบ่อยเหลือเกินยกไหล่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนาราชัยยังเหลือเพียบเลยนะครับให้ลูกเทมทำก่อนปักอีก15 แต้มไปละ1,400ปรบมือผ่านไปอีก100 1,400เราจะเชียร์เขาไปเรื่อยๆให้ทีมตำรวจเขาไล่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับปีที่แล้วแชมป์เก่าทำได้ 2,220 แต้มนะครับปีที่แล้ว 2,220 นะครับไหลอีก15นะครับแล้วก็การท่าเรือทำได้ 2,190 ลองดูดิปีที่แล้วนะครับโชกขึ้นมาโยกไหลทีละร้อยไล่ไปเรื่อยๆนะครับไหลเต็มมายืนสลับกันมานะครับแล้วยืนเก็บลงไฟตบ25ไม้ประคองไฟตบอีกทีนึงปักยาสวัสดีครับต้องมาคุมครับเห็นแต่สัมภาษณ์ท่านป่าไม้ใช่ไหมวันนี้มาเห็นชาติแล้วก็นะหลายอาชีพแล้วกันผมอยู่ในเพจนะครับเว็บเพจตำนานพระรถไม่ดีพนัสนิคมนะครับเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้ชมนะครับปีหน้าเนี่ยจะทำตรงนี้นะครับปีหน้าผมจองตัวอะไรนะทำเนี่ยเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านจะทำที่สนามนี้นะครับร่วมกับสถาบันการราชศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนะครับแล้วก็เอาของเล่นโบราณนะครับเอามาให้ชมนะครับใครได้ชมผมใน YouTube เนี่ยจะมีกระจาจังหวัดอะไรจำไม่ได้มีสายอันนะครับท่านป่าไม้ก็ให้ความรู้ไปไฟตกอีกที่5 แต้มเต็มละมีอะไรอีกมาทางนี้ก็ไฟเบาๆประคองไว้หลงไฟตก25ไหมไฟเปล่าๆกลับไปอีก15เอาละสิ1,485ไล่ทีละร้อยป๊อกเหลือโชกยางแปรตั้งขึ้นมาต๊อกขึ้นมาโชกยางแปรตั้งขึ้นมาใหม่ต๊อกขึ้นมายางแหมจังหวะประคองไว้ใส่ไฟตก25ดิมาอย่างนี้เอาละตัวไป1,500แล้วตบมือทีละ5ทีละร้อยเราให้กำลังใจครับต๊อกอีก25เต็มนะครับเดี๋ยวเขาต้องทำให้ได้เหยียบ 2,000 ให้ได้ครับพรุ่งนี้ดุพรุ่งนี้บอกก่อนว่าดุมากนะครับชั่วขึ้นมาอีก15ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆป๊อกขึ้นไปโอ้โหนะครับเต็มถ้าเรา3 ครั้งนะบางครั้งบอกเต็มบอกเด็ดนักกีฬาก็รู้แต่เราก็เช็คให้นะครับคนดูจะได้เข้าใจนะครับแต่ละท่าแต่ละลีลามีคะแนนนะครับท่าละ3 ครั้งนะครับกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วง1 เดียวในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับ1 เดียวในโลกใบนี้นะครับคนไทยเล่นได้เท่านั้นนะครับต่างชาตินี่โอ้โหนะครับมาถ่ายวีดีโอผมเคยไปจัดที่เมืองจำลองเนี่ยทุกคนเอากล้องวีดีโอตั้งกันหมดเลยครับเขาบอกเขาไม่เคยเห็นนะครับเขาทึ่งในความสามารถของความเป็นไทยนะครับเขาทึ่งในมวยไทยแล้วเขามาเห็นตะกร้อลอดห่วงเขางงนะครับใส่หลังห่วงมือไฟตกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทำได้ยังไงนะครับเห็นกับตานะครับเป็นมายากลหรือเปล่านะครับดูไฟตกอีกช็อตยางนะครับเดี๋ยวดูอีกเยอะเลยปั๊บยางประคองแปรเข่าไฟเลยมานะครับโดดไว้นะครับวันนี้แชมป์เข่าไฟผมนั่งดูอยู่นะครับเดี๋ยวลงแล้วทีมที่3นะครับนักตะกร้อยอดเยี่ยมของสนามแห่งนี้นะครับลงคณะที่3นะครับเข่าไฟเมื่อวานนี้เหมือนได้แชมป์เลยนะครับได้ถ้วยรางวัลถ้วยใหญ่ที่ตั้งอยู่รอมอบนะครับนักตะกร้อยอดเยี่ยมนะครับในวัยแค่13
อายุ 13 โดดเข่าไฟได้ โอ้โหลงไปเรื่อยๆนะครับ โดดไปนะครับ โดดไม่เข้าเลยแพ้เจ้าเซฟผมนะครับ โอ้โหเอาไปเรื่อยๆนะครับ โดนเปล่าเต็มแล้วหลงทำอะไรหลงเข้าไฟนะครับเข่าไฟเนี่ย40 คะแนนนะครับแปรตั้งขึ้นมา ทีมต่อไปในตะกร้อหญิงนะครับไม่หญิงก็รวมกันรวมเป็นเยาวชนดาวรุ่งเลยศิษย์อาจารย์จุกเลยนะครับโอ้โหเก่งมาก เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูนะครับฝีไม้ลายมือนี่ขอท้าดวลท่าเรือเลยวันเนี้ยเขาบอกนะครับผมไม่ดวลกับใครทำคะแนนไว้สูงสุด1,565นะครับมีมะนาวตัดมีไฟตกนะครับมีโค้งหลังหน่วงมือนะครับทีมต่อจากนี้เข้าไฟเอายกศีรษะป๊อกยาง30 นาทีนะครับ30 นาทียังไม่ดียังไม่พอดีพอ1,645ป๊อกขึ้นมาจ้า60ดูดิจะไล่อีก10 แต้มเนี่ยมันน่าจะไล่ได้นะ 2,000 คะแนนนี่สบายเนี่ยป๊อกอ้าวประคองแปรไว้เจ้าโองไปไหนเนี่ยน้ำหนักเกินแล้วมันจะโองยกศอกป๊อกยกศีรษะป๊อกขึ้นมาเปล่าเหรอศีรษะดักขึ้นมาอัดศีรษะกลับไปชนประคองไว้ใส่ไฟเปล่าประคองไฟเปล่าอีก15 แต้มเอาละตัวพระเอกเริ่มทำแล้ว1,685มาสิเข้าไฟ40ไหมโชกขึ้นมาอีกเอาละไป20นะครับเอาลูกสีมาปั๊บขึ้นพับเปล่า1,685อยู่ศีรษะขึ้นมาปั๊บแปรตั้งขึ้นไปมะนาวตัดออกเลยเอาละสิไล่ให้ดูปั๊บอีก15 แต้มเต็ม1,700ตบมือเลยโอ้โหเดี๋ยวดูพรุ่งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไล่ดูมาครบไม่ให้เสียชื่ออยู่แล้วแม่เจ้าเอ็มรอถามอยู่เท่าไหร่นะครับเอกวีลื่นพลากับโกมินก็รอถามอยู่เท่าไหร่แต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ไหลป๊อกนะพรุ่งนี้มีทหารอากาศด้วยนะมีคุณสำลีเจ้าพจน์มานะครับโชคยางประคองแปรไว้ใส่เข้าไขว้เลยประคองแปรเข้าไขว้อีกทีหนึ่งประคองไว้โดดปังโชคยางแปรชั่วปังจังหวะมาปังโดดได้ทุกจังหวะมาเลยนะครับตะก้อรอดห่วงเนี่ยเป็นจังหวะปังไปอีกแล้วมาพระเอกเหลือฟานเลยเอาแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่เข่าไขว้พระรามดักยังมามีอะไรหลงเข่าไขว้40ไม้ประคองเข่าไขว้ศีรษะปักยังเข่าไขว้ตบประคองไว้ไขว้ตบอีกทิ้งปักยังศีรษะดักขึ้นมาไขว้ตบ25ไม้ใส่ม้าเปล่าป๊อกชนเอา1,735คะแนนก็แซง1,500ที่สูงสุดมา8 วันแล้วนะครับวันนี้ถูกแซงไปแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นอันดับ1แล้วก็พรุ่งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไล่พรุ่งนี้เขาไล่โต๊ะเงินปักยางสองดักแปรตั้งขึ้นมาใหม่มะนาวตัดปัก30เทียบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีทำไว้หลงปักมาพระรามดักทอกขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไปประคองฉันโดดพับเลยปักใส่ไฟตบ25ไหมประคองชั่วตั้งได้ดูของดีมาทางนี้ยกไหล่ดักตอกยางประคองแปรปัก10 แต้มเอาละนารายณ์ชัยรัวละนะครับรัวละกับอีก6 นาทีกว่า1,775
1775ปั้งชนสนุกจริงๆโต๊ะขึ้นมาฉับยางนะครับกีฬาไทยตะกร้อรอดห่วงเหลืออย่างเดียวในงานประจำปีชลบุรีในส่วนของกีฬาไทยนะครับสังเกตป้ายนะครับป้ายที่ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดไม่มีอะไรเลยโล้นโป้งเลยงานประจำปีอะไรงานนมัสการพระพุทธหิงงานของการชลบุรีอยู่แค่นั้นน่ะแล้วเขามีอะไรบ้างวะนะครับเขาไม่มีรายละเอียดเลยปัง20เขาโทน2015โทษทีตั้งนะครับเข่าโทนเมื่อพูด15แปรตั้งขึ้นมาสมัยก่อน6แต้มในเข่ายังด้านเลยตอนกติกาแปร3นะครับตอนนี้ปรับคะแนนขึ้นมาเอาเป็น1790เอาป้องชั่วยางเอายกมาบ่วงปักยางศีรษะใส่ไฟตบมาประคองไว้แปรตั้งขึ้นมาใหม่พระรามดักเอามาซะแปรตั้งขึ้นมาใหม่มะนาวตัดโป้งยกพระรามเอาฟ้าไว้หน่อยลูกไหนลูกทางโน้นเอาหลักมาความนิ่งยังมีอยู่ปั้งเฮ้ยมันชนมาฉันโดดม้าป่วงเก็บไปก่อนอีก15แต้ม1,800ตบมือก่อน1,800เขาจะไล่2,000อยู่นะครับมันเป็นจังหวะและโอกาสปั้งขึ้นมามันยากนะครับแหมนะครับมะนาวตัดนี่ยากนะครับมันลอยทั้งตัวเอามั่งเห็นมานานแล้วนะครับเดี๋ยวทีมที่3จะมีเดี๋ยวดูเข่าไฟมาละนะครับเวลาเหลือประมาณ5 นาทีอ่อนนะครับ4 นาทีนิดเอาได้ไหม1,800กับ5แต้มประคองพระรามแปรตั้งใหม่ชั่วขึ้นมาปักยางหลงมาประมาณ4 นาทีป้องเหนื่อยละ1,800กับ5แต้ม1,800กับ5แต้มไปอีก25แต้ม1,800กับ30ทำไว้เยอะๆปั้งประคองไว้แปรตั้งขึ้นมาใหม่อีก10มาลูกหนักยังมีอีกเยอะนาราชัยนี่ยังมีอีกเยอะเข่าเข้ามาอีกทีหนึ่ง1,800 30ใช่ไหม30นะประคองยกม้าป่วงชนแปรตั้งขึ้นมาประคองกลับไปขนาดยืนข้างนอกนะให้เขาเล่นกันง่ายๆคู่เขาจะได้ไม่เบี่ยงกันไงเบอร์3เข่าไฟ500เสร็จ500กองกีฬาไทยให้500มาท่านรองให้อีก500แล้วก็ท่านผู้ว่าให้อีก500เป็น 1,000 บาทหลงเข่าไฟลูกละเอาลูกแรกก่อนลูกเดียวก่อนเมื่อตะกี้โดนไปตั้งยางพระรามดักแปะเอาใหม่แปะตั้งขึ้นมาเขาทนทีนึงป๊อกชกยางแปะตั้งขึ้นมาใหม่ประคองต้งยางวันนี้มันมีลงต้องโดดสวยเหลือเกินยางต้องยางโอ้โหลงที่เอาลูกหนักนะมาประคองไว้เขาโคนนะครับก็15แต้มนะครับขอลูกใหม่นะครับมันไม่สู้ลมแล้วไอ้ลูกนั้นเอาลูกใหม่แต่อันนี้ไม่สู้มะพร้าวเอามะพร้าวแทนสู้หนักเลยหัวเราะไม่มีไปหาเอาที่พิพิธภัณฑ์อุทกมรดกท้องถิ่นมีแน่ชกป๊อกขึ้นมานะครับไปเยี่ยมไปเยือนกันได้นะครับอยู่ที่วัดน้ำพนัสนิคมนี่เองนะครับมีพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะครับเราอยากเอามาจัดแสดงณสนามแห่งนี้ข้างเคียงนะครับดูตะก้อไปด้วยดูพิพิธภัณฑ์ไปด้วยนะครับมาโม้แป้งกันมาขูดมะพร้าวกัน
มาสีข้าวกันนะเนี่ยเราจะทำกันที่นี่นะครับขอวางแผนนิดเดียวปีหน้านะครับโป๊ะทำไมป๊อกตะก้อครับไป1,830ละเข้าไขว้ป้องมาโดนลูกเดียวใช่ไหมหรือ500เนี่ยลูกเดียวพอไม่ลูกเดียวหลงเอาแถมเราแถมได้ตั้งขึ้นมาไปเล่นวัดท่าพระมาเหนื่อยนะครับเล่นหลายงานตะก้อหลายงานนะครับโดดเป็นแนวแต่มันชนนะครับโดดเป็นแนวแต่มันชน1,870ป้องนะครับ1,870ปีนี้เอาเต็มที่แล้วนะครับตะก้อในบทไม่เข้ามันก็ไม่เข้านะครับตะก้อเขาระดับฝีมืออยู่แล้วนะครับพระรามดักป๊อกยางเหนื่อยนะครับเหนื่อยหลายงานนะวันเดียวมีหลายงานต้องนะครับแหมปีก่อนเนี่ยเพี้ยเลยป๊อกขึ้นมาป้องขึ้นมาหมดมะนาวไหมหนมมะนาวยังไหวอยู่ปะลองดูข่าวไฟกับมะนาวนะครับผู้ชมก็ชุดสารอชมนะครับมันหมดแรงนะครับหลายงานนะครับไม่ได้เล่นงานเรางานเดียวนะครับมาจากวัดท่าพระอยู่วงเวียนใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับเตะมาต้องเรียบร้อยไปอีก1,900แล้ว1,900 แต้มนะครับเวลาเหลืออีก1 นาที1 นาที1,900 1 นาทีลองดูใบเปล่า2,000จะเหนื่อยไหม1 นาทีไม่ไหวป้องโชกยังถ้ามะนาว3 ใบอะไรเลยป้องนะครับเล่นหลายงานมันเหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูปังมาประคองไว้แปรตั้งขึ้นมาปังโชกยังมะนาวตัดปังยังนะครับตัดรอไหมตัดรอนะครับเวลาไม่ถึงดีแล้วอีกโยนหนึ่งนะครับโชกขึ้นมาประคองเข้าไขว้อีกทีหนึ่งไหมนะครับ1,900นะครับคะแนน1,900ขอโยนสุดท้าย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 ให้โยนหนึ่งโอเคต้องเข่าไขว้หลงขอมะนาวปิดท้ายไหมมะนาวปิดท้ายหรือเข่าไขว้ก็ได้ขอเอาปิดท้ายนะครับเราอยากโชว์มากกว่านะครับเพราะคะแนน1,900นี่พรุ่งนี้เขามองสบายปังยังอย่าตกเกี่ยวมาให้ตกหนึ่งนะครับเขาไม่รู้แล้วครับว่าเราต่อเวลาให้ลูกสุดท้ายนะครับไม่มีผลประคองแปรตั้งขึ้นมา1,900 แต้มนะครับคะแนนนะครับขออยากเก็บให้โชว์หน่อยเก็บมะนาวหรือเข่าไขว้ก็ได้นะครับผู้ชมอุตส่าห์แน่นสนามแล้วเขารอดูเข่าไขว้นักตะกร้อยอดเยี่ยมของผมนะครับเมื่อวานนี้ทำไว้เข่าไขว้นะครับ40 คะแนนนะครับเดี๋ยวดูนะครับมาในสีเสื้อของเบอร์ 1มั้งใช่ไหมเจ้าอนุชาติว่าจะไม่ตกแล้วเนี่ยมองอ่างแล้วเพราะเขาเหนียวนะลองดูป้องแม่งทะเลาะกันในรถใครทำตกเนี่ยกลับไปมันทะเลาะกันขออยากให้หลงเขามะนาวทิ้งขอตกเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ1,900 แต้มนะครับหลงรับรางวัลกับ500 บาทhomelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือ2คุณภาพแห่งแรกของจังหวัดชลบุรีค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com